สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน เมียนาย ครับวันนี้นะกับเสียนสันว่าจะมาใส่อันอย่าง ใส่รอบกบ ใส่รอบกบครับ รอบซิ่ง รอบซิ่งโอเคเอาอย่างเป็นยี่ครับนี่แหละ ถ้าไอ้หูวิธีทำก็ดูใน YouTube นะครับเมื่อรอบซิ่งนี่พิมพ์มาเตอะเยอะแยะมี2 หูนี่ยืมเขามา ไป ตอนนั้นตรงหน้ามันพวก อันนี้มาไปกันนี่นี่ของใคร นี่ไม่ทันได้จะไปใช้ไลน์ ไป ในห้องเงาเนี่ยใส่นี่ของเขาข้างของเขาอะไร ไหน ไม่ได้ใส่ข้างของนี่ ไม่ใช่ปลาโมงละ อะไร ทำเลละ เจอทำเลละ โอ้ได้อีกหนึ่ง นะเอาว่าพอวิธีการใส่กวาดก่อนกวาดให้มันเรียบเลยมั้ง เขาข้างในนี่มีน้ำหน่อย อันเดี๋ยวมดมันจะมากินเหยื่อมันเหมือนเสาในตรงน้ำเนาะเหยื่ออยู่บนมีไหมอ่ะเขามาขำนี่มาขำลำเนาะ เข้าใจเหยื่อไส้ป่านนิ้นนะครับเนาะ ใส่ปลานิ้นปลาก็ได้ปลาซับ ครับ บังน้อยเดี๋ยวตัวใหญ่ ใส่แล้วยัง ฮะ เหยื่อ เดี๋ยว อ๋อ แปลงดินแปลงที่เข้ามันก่อนนี่นะแปลงที่เข้ามันเดี๋ยวเข้าไปเนี้ยแปลงนี่หยับ นี่เวลาทางเข้ากันนี่นะนี่ครับไส้ป่านนิ้น เป็นเสื้อครับ ครับ ตามตลาดไปเลย อันนี้ซื้อมา10 บาท ขึ้นได้ของได้ อ๋อ ขึ้ ขอน ง ได้ ได้ของฟรี ได้โก้ประจำเป็นได้ไปฮื้อเหมือนกัน ใส่คน นี่ เอา ครับ จำเดี๋ยวรักไหม อีกก็ได้แล้วนี่จะเป็นไหนอ่ะ รูดไหนก้าตัวใหญ่ ขอเจ๊ เฮ้ยคน นี่ครับ อันนี้บังน้อย ฝนเริ่มมาละ นี่บังน้อยพวกบนน้อย อันนี้มันเข้าเก็บอันได้สักกี่ตัว โอ้เขากำหลายตัวได้อยู่ นะ4-5 ตัวได้เนาะไป หิวเยอะเนาะ ทำเลยกับเหมาะจะนี่อันเนาะ ไก่ล่ำจะคำเนาะ ตอนแรกก็30 หลังไง 30ปุ่นก้าปุ่นมันปุ่นชุดลูก นี่ครับเขาเวลาจะใส่อะเขาต้องแปลงดินให้มันใหม่เนาะในสาบขี้โคลนน่ะมันสาบดินใหม่สาบดินแปลงห้องมันนะฮะนี่น้ำเข้ามาเลย นี่ใส่ปูมันหนู แม่นไปมกเนาะ ปลาออกปลาออกแห้งๆนะครับวิธีการใส่ ตัดไอ้นี่เขาแต่เนาะคนเก่งต้องใส่คนที่เป็นใส่กับหลายเป็นกระเขาแต่วิธีไขวิธีมัน มันก็ใส่มันลังหมวกไว้ ห้องเสีย
นอนกินนะครับเด้อ ไปนอนกินเหล้าอยู่ห้างอย่างเดียว เจ้านะเข้าใจ เจ้า นะ ว่ากันมันก็ได้ทั้งตัวอยู่ก็มองข้างหน่อยก็ตัวใหญ่ ไม่ออก กลัวจะเอาอันอย่างเข้าห้องอย่าง กูก็เข้างูเข้าหน่อยนี่นะ แม่น ถ้าว่ากบมันเข้าไปงูก็ชอบเข้าไปหานี่ก็ที่ หรือหมดมันมาไง ไปแรงน้ำให้ นี่ก็ทางเข้ามัน เราเนี่ยมันปอดมัน เอาดินทับหูมันไง ดึงใส่ เอียใส่เข้าไปใส่นี่หลังโอ้นี่มอแล้วเนี่ยตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับนี่โทรศัพท์เขากันน้ำ มืดลอยลงมาละ กินตำตี้มึง สันว่าอย่างไง ลุกกระบึ้นในนี่ ใส่เอีย นักเลย ฮะ คนเลอะเอีย เอาดินนี่โมะข้างไว้ครับเพื่อแบบคือมันอย่ามันตกห้อง เดี๋ยวตัวใหญ่ เพื่อตัวใหญ่มันจะจนฮะหลังนี้สัก3 ตัวเนาะ มอดหลายนี่ปะโมงอีก1 โมงลุกบึ้น นี่ต้มยำก่อน แน่นอนนะ ซาพริกลาบตึ้งเลย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเจ้าพรุ่งนี้เจ้านะซันเนาะครับ จะได้สักกี่ตัวครับ ตอนนี้ก็เจ้าละเขาจะไปใจใส่กบครับลองพอจะได้สักกี่ตัวฮะ จะประมาณ สั่งเอาไปกันเนาะจะลากเขามัน ว่าอะไรกันสันว่าอะไรเสือนอนกินไง เดี๋ยวน้ำกิน โอ้โหจะได้สักกี่ตัวนะครับร้องพอเลย เดี๋ยวหุ้นยังเนาะ หลังแรกก็ฟ้าไว้ละ ฝนตกไงเขาต้องน้ำท่วมมั้งเนี่ย น้ำท่วมดูครับบรรยากาศตอนเจ้า เขื่อนหลังที่2 หมาผมอ่ะ ฟ้าอีกแล้ว เข้าด้วยกันมันถึงน้ำเลยกัน ครับ มันมะนาวด้วยกันลุกอ่ะ นี่กันหลังที่3ฟ้าอีกแล้ว ฝ
ไปสักตัว2 ตัวก็พอจะมีเมนูพอเราได้ใช่กัน ว่าไง เอาเหมาะ โอ้เปล่า ร้านป่าครบนี่มีอ่ะหรือว่ามันเตะหน้ามันเดี๋ยวมันเจ้าอยู่หนาวอ่ะตอนหนาวอ่ะ ว่าไงเปล่าอีกแล้ว ได้ นั่น ห มัน ลัง นะ ไม่รู้เป็นไรอ่ะหากินไม่หมาเลยหลังไม่รู้เป็นไงหากินไม่หมานเลยไล่ได้เกินสาวน้อยต้องหน้าไหมก้าสู้สาวน้อยต้องหน้ามันได้อ่ะ ว่าไงเปล่าอีกแล้ว ไม่เป็นไรใส่เปลี่ยนอาชีพแล้วมั้งไม่ทำงานเลยให้ขอไปใส่ก็ได้นะ นี่ก็ฟ้าวผมละ ล่างจะได้แวะซื้อกบตลาดก้ากลัวเมียดา ไปทำงานเลยวะเนี่ย ไม่ค่อยทำงานเลย สุสานเราตกเตียงผมได้ละอัน เดี๋ยวแวะซื้อกบตลาดแล้วก็เดี๋ยวเมียจะด่า โดนแน่ ตลาดผมมันคือโอ้นี่นู้น เฮ้ย นั่น โอ้ นี่นู้น นี่แน่ เออ ไหนละ นี่นี่ อย่า โต้กบกันนี่เออ แล้วครับเราหมัน1 ตัวละ ฮะ ออกไปหาเอี้ยเนาะ หมอก้า โอ้ มาแล้วครับ1 ตัว หรือว่าจะเป่าแล้วพอดิ้นตัวนี้ เปล่าเปล่ากบไข่มีก็ ปลากินเป็ด โอ้ ง่ายจะแล้วมัน ดูแกมเอาเนาะ น้ำไผ่ ไปบวกอ่ะ อ๋อบอก เอ้ แค่ เออปลาลิมเฮ้เด้อ ปลาลิมติดนี่แน่ ตัวใหญ่ขนาดนั้นใจมาก่อนใจเย็น คุณครับเจ้าของกำลังเดินนะคุณ พี่แยกที่ไหนพี่พี่โบแยกข้างกันเด้อ ตีละมาดูดิ ไอ้ห่า ฟ้าว ทำงานเลยสัตว์ ตัวใหญ่ก้า ตัวใหญ่ นี่ก็ ฟ้าว ฟ้าว ไม่ทำงานเลยสัตว์ ทำงานเลยยังไม่ตายดิก่อนหนูโอ้ หนูฟ้าว ตายอีกแล้ว หมดแล้วยัง ยังยังเฮ้ยฟ้าวงานเลยสัตว์ ใช่ไหม กบวันนี้นะตาจะอีกอะกบวันนี้นะตาจะอีกอะมีสิว ฮ้าย ไอ้ห่ากูใส่กบมึงก็ได้ไงฟาด เอ้ย
งูเข้าเฮ้ยไปละ มดสอย อ่า ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง สรุปแล้วใส่ซาวเอสหลัง ได้ตัวเดียว ได้หนึ่งตัว แต่ แต่ ใส่เจ้าน้อยนะครับเนอะถ้าจะคือมอดต้องใส่ช่วงพฤศจิกาธันวานะครับที่เขากำลังตั้งท้องครับหนาวเนาะ ครับ นี่เขามาใส่ก่อนลองพอเนาะ ครับ หันว่ามันใส่เบ็ดมันเลยกบหลายกันแต่มันมาเข้าหรือว่า จะเป็นแต่นี่ก็ไปแจ้เขาก็ใส่ก็ได้เนาะ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาใส่เสาหน้าต้องน้ำมาก่อน ครับแข่งไงพ่อสองอย่าง พอเนาะพี่ขึ้นมา ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ว่ากันไหม ครับผม วันนี้ก็พอได้ตัวอยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับเซนสัน ขอบคุณครับบ๊ายบาย เฮ้ยก่อน